สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ขอนำเสนอชีวประวัติของครูบาศรีวิชัยอริยจารย์แห่งล้านนาค่ะครูบาศรีวิชัยเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือของประเทศไทยในฐานะนักบุญอันมีความหมายในเชิงยกย่องว่าเป็นนักบวชที่มีคุณสมบัติพิเศษบางคนเรียกท่านว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยพระครูบาศรีวิชัยและพระครูบาศีลธรรมแต่ท่านมักจะเรียกตนเองว่าพระชัยยาภิกขุหรือพระศรีวิชัยชนะภิกขุนามเดิมของท่านคือเฟือนหรืออินเฟือนบางทีก็ว่าอ้ายฟ้าร้องเนื่องจากขณะที่ท่านถือกำเนิดนั้นมีฝนฟ้าคะนองตกลงมาอย่างหนักโดยนายอินเฟือนหมายถึงการเกิดกัมปนาตหวั่นไหวถึงสวรรค์ถึงเมืองของพระอินทร์ท่านเกิดในปีขานเดือน9ของภาคเหนือแต่เป็นเดือน7ของทางภาคกลางขึ้น10ค่ำจุลศักราช1240เวลาพลบค่ำและตรงกับวันอังคารที่11มิถุนายนพุทธศักราช2421ณหมู่บ้านบ้านปางตำบลบ้านตืนปัจจุบันคือตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเป็นบุตรของนายควายและนางอุสามีพี่น้องทั้งสิ้น5คนคือ 1. นายไหว 2. นางอ้วน 3. นายอินเฟือนหรือครูบาศรีวิชัย 4. นางแว่น 5. นายทาทั้งนี้นายควายบิดาของท่านได้ติดตามผู้เป็นตาคือหมื่นปราบซึ่งมีอาชีพเป็นหมอคล้องช้างของเจ้าหลวงดาราดิเรกฤทธิ์ไพโรจน์ผู้ครองนครลำพูนองค์ที่7ในช่วงพ.ศ. 2414 ถึง 2431ไปทั้งครอบครัวไปบุกเบิกกันทำมาหากินที่บ้านปางบ้านเดิมของนายควายอยู่ที่สันป่ายางหลวงทางด้านเหนือของตัวเมืองลำพูนในสมัยที่ครูบาศรีวิชัยยังเป็นเด็กอยู่นั้นหมู่บ้านดังกล่าวยังกันดารมากมีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่โดยเฉพาะพวกชาวกะเหรี่ยงในช่วงเวลานั้นบ้านปางยังไม่มีวัดประจำหมู่บ้านกระทั่งครูบาศรีวิชัยอายุได้ราว17 ปีมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าครูบาขัตติยะเดินธุดงค์มาจากบ้านปางซางผ่านมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ท่านไปประจำอยู่ที่บ้านปางแล้วพากันสร้างกุฏิชั่วคราวให้ท่านจำพรรษาในช่วงนั้นครูบาศรีวิชัยหรือเด็กชายอินเฟือนได้ฝากตัวเป็นศิษย์เมื่ออายุ18 ปีจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรโดยมีครูบาขัตติยะเป็นพระอุปัชฌาย์ในพ.ศ. 2442สามเณรอินเฟือนอายุย่างเข้า20 ปีก็เข้าอุปสมบทณวัดอุโบสถบ้านโฮ่งหลวงอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนโดยมีครูบาสมณะเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายานามว่าสิริวิชโยภิกขุมีนามบัญญัติว่าพระศรีวิชัยเมื่ออุปสมบทแล้วครูบาศรีวิชัยก็กลับมาจำพรรษาที่อารามบ้านปางอีก1 พรรษาจากนั้นก็ได้ไปศึกษากรรมฐานและวิชาอาคมกับครูบาอุปละวัดดอยแตอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครูบาศรีวิชัยได้รับการศึกษาจากครูบาอุปละเป็นเวลา1 พรรษาก็กลับมาที่บ้านปางอีกครั้งจนถึงพ.ศ. 2444อายุได้24 ปีพรรษาที่4ครูบาขัตติยะได้จาริกออกจากบ้านปางไปครูบาศรีวิชัยจึงรักษาการแทนในตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อครบ5 พรรษาก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านปางจากนั้นท่านก็ได้ย้ายวัดไปยังสถานที่ที่เห็นว่าเหมาะสมคือบริเวณเนินเขาซึ่งเป็นที่ตั้งวัดบ้านปางในปัจจุบันเพราะเป็นที่วิเวกและสามารถปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดีโดยได้ให้ชื่อวัดใหม่แห่งนี้ว่าวัดจอมศรีทรายมูลบุญเรืองแต่ชาวบ้านทั่วไปยังนิยมเรียกว่าวัดบ้านปางตามชื่อของหมู่บ้านครูบาศรีวิชัยเป็นผู้ที่มีศีลราจาริวัตรที่งดงามและเคร่งครัดโดยท่านงดการเสพหมากเมี่ยงบุหรี่โดยสิ้นเชิงท่านงดฉันเนื้อสัตว์ได้ตั้งแต่อายุ26 ปีและฉันอาหารมื้อเดียวซึ่งมักเป็นผักต้มใส่เกลือกับพริกไทยเล็กน้อยบางทีก็ไม่ฉันข้าวตลอด5 เดือนท่านฉันเฉพาะลูกไม้หัวมันเท่านั้นนอกจากนี้ท่านยังงดฉันผักตามวันทั้ง7 วันคือวันอาทิตย์ไม่ฉันฟักแฟงวันจันทร์ไม่ฉันแตงโมและแตงกวาวันอังคารไม่ฉันมะเขือ
วันพุธไม่ฉันใบแมงลักวันพฤหัสไม่ฉันกล้วยวันศุกร์ไม่ฉันเทาคือสาหร่ายน้ำจืดคล้ายเส้นผมสีเขียววันเสาร์ไม่ฉันบอนนอกจากนี้ผักที่ท่านจะไม่ฉันเลยคือผักบุ้งผักปลอดผักเปรวผักหมากขี้กาผักจิกและผักเฮือดผักฮีคือใบไม้เรียบอ่อนโดยท่านให้เหตุผลว่าถ้าพระภิกษุสามเณรรูปใดงดได้การบำเพ็ญกรรมฐานจะเจริญก้าวหน้าผิวพรรณจะเปล่งปลั่งธาตุทั้งสี่จะเป็นปกติถ้าชาวบ้านงดเว้นบ้างก็จะทำให้ถือคาถาอาคมดีนักเรื่องที่ทำให้ครูบาศรีวิชัยเป็นที่รู้จักกันในระยะแรกนั้นเกิดเนื่องจากการที่ท่านต้องอธิกรณ์ซึ่งระเบียบการปกครองสงฆ์ตามจารีตของล้านนานั้นให้ความสำคัญแก่ระบบหมวดอุโบสถหรือระบบหัวหมวดวัดมากกว่าและการปกครองที่เป็นไปในระบบพระอุปัชฌาย์อาจารย์กับศิษย์ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์รูปหนึ่งจะต้องมีวัดขึ้นอยู่ในดูแลจำนวนหนึ่งเรียกว่าเจ้าหมวดอุโบสถโดยการคัดเลือกพระผู้ที่มีผู้เคารพนับถือและได้รับการยกย่องว่าเป็นครูบาซึ่งหมายถึงพระภิกษุที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงดังนั้นครูบาศรีวิชัยซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ในขนาดนั้นจึงอยู่ในตำแหน่งหัวหมวดพระอุปัชฌาย์โดยฐานะเช่นนี้ครูบาศรีวิชัยจึงมีสิทธิตามจารีตท้องถิ่นที่จะบวชกุลบุตรได้ทำให้ครูบาศรีวิชัยมีลูกศิษย์จำนวนมากและลูกศิษย์เหล่านี้ก็ได้เป็นฐานกำลังสำคัญของครูบาศรีวิชัยในการดำเนินกิจกรรมทางศาสนาและกิจกรรมสาธารณประโยชน์อีกทั้งเป็นแนวร่วมในการต่อต้านอำนาจจากกรุงเทพมหานครเมื่อเกิดกรณีการขัดแย้งขึ้นในเวลาต่อมาส่วนสงฆ์ในล้านนาเองก็มีแนวปฏิบัติที่หลากหลายเนื่องจากมีการจำแนกพระสงฆ์ตามจารีตท้องถิ่นออกถึง18นิกายในแต่ละนิกายก็น่าจะหมายถึงกลุ่มพระที่เป็นสายพระอุปัชฌาย์สืบต่อกันมาในแต่ละท้องถิ่นซึ่งมีอำนาจการปกครองในสายตาของตนโดยผ่านความคิดระบบครูกับศิษย์และนอกจากนี้นิกายต่างๆนั้นยังเกี่ยวข้องกับชื่อของเชื้อชาติอีกด้วยเช่นนิกายเชียงใหม่นิกายขึ่นคือเผ่าไทยขึ่นเขินนิกายยองมาจากเมืองยองสำหรับครูบาศรีวิชัยนั้นยึดถือปฏิบัติในแนวของนิกายเชียงใหม่ผสมกับนิกายยองซึ่งมีแนวปฏิบัติบางอย่างต่างจากนิกายอื่นๆมีธรรมเนียมที่ยึดถือคือการนุ่งห่มที่เรียกว่ากุมผ้าแบบรัดอกสวมหมวกแขวนลูกประคำถือไม้เท้าและพัดซึ่งยึดถือปฏิบัติตามธรรมเนียมจากวัดดอยแตโดยมีการอ้างอิงว่าสื่อพิธีนี้มาจากลังกาครูบาศรีวิชัยถือว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะบวชกุลบุตรได้ตามจารีตการถือปฏิบัติมาแต่เดิมนั้นขัดกับพระราชบัญญัติการปกครองคณะสงฆ์รศ121หรือพุทธศักราช2446เพราะในพระราชบัญญัติดังกล่าวกำหนดว่าพระอุปัชฌาย์ที่จะบวชกุลบุตรได้ต้องได้รับการแต่งตั้งตามระเบียบการปกครองของสงฆ์จากส่วนกลางเท่านั้นการต้องอธิกรณ์ระยะแรกของครูบาศรีวิชัยนั้นจึงเกิดขึ้นเพราะครูบาศรีวิชัยถือธรรมเนียมปฏิบัติตามจารีตเดิมของล้านนาส่วนทางเจ้าคณะแขวงลี้ซึ่งใช้ระเบียบวิธีปฏิบัติของกรุงเทพเห็นว่าครูบาศรีวิชัยทำหน้าที่พระอุปัชฌาย์โดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าคณะแขวงลี้ถือเป็นความผิดเพราะตั้งตนเป็นพระอุปัชฌาย์เองและเป็นพระอุปัชฌาย์เถื่อนครูบามหารัตนากรเจ้าคณะแขวงลี้และหนานบุญเติงนายอำเภอลี้ได้เรียกครูบาศรีวิชัยไปสอบสวนเรื่องนี้เกี่ยวกับปัญหาที่ครูบาศรีวิชัยเป็นพระอุปัชฌาย์บวชกุลบุตรโดยไม่ได้รับการแต่งตั้งตามพระราชบัญญัติการจับกลุ่มครูบาศรีวิชัยสามารถแบ่งช่วงระยะเวลาออกเป็น3ช่วงเนื่องจากเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกือบ30ปีและแต่ละช่วงจะมีรายละเอียดของสภาพสังคมที่แตกต่างกันช่วงแรกคือพศ2451ถึง2453ครูบาศรีวิชัยถูกจับกุมด้วยข้อหาต้องอธิกรณ์เนื่องจากชาวบ้านและชาวเขาศรัทธาเลื่อมใสมักนำกุลบุตรบุตรหลานไปฝากให้บวชสามเณรและอุปสมบททราบถึงเจ้าคณะแขวงและนายอำเภอลี้จึงกล่าวหาว่าท่านล่วงเกินอำนาจตน
จึงนำกำลังไปจับกุมไต่สวนแต่ไม่พบความผิดประการใดภายหลังมีหมายเรียกท่านให้ไปรับทราบระเบียบกฎหมายแต่ท่านไม่ไปจึงถูกจับกุมไปกักขังอีกและครั้งที่3ยังถูกขังยาวนานที่สุดคือประมาณ2 ปีและถูกปลดออกจากตำแหน่งหัวหมวดวัดมิให้เป็นพระอุปัชฌาย์อีกต่อไปจะเห็นได้ว่าการที่ครูบาศรีวิชัยถูกจับกุมเนื่องจากความกระด้างกระเดื่องไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าคณะแขวงตลอดจนไม่สนใจพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ฉบับใหม่อาจเนื่องด้วยท่านมุ่งเน้นการปฏิบัติธรรมมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องระเบียบแบบแผนใหม่อีกทั้งท่านยังยึดมั่นกับจารีตแบบแผนแบบดั้งเดิมโดยปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ที่อาจารย์พระอุปัชฌาย์สั่งสอนมาตามความสัมพันธ์แบบหัวหมวดวัดได้สร้างความผูกพันระหว่างพระในชุมชนด้วยกันที่ให้ความเชื่อถือในพระอาจารย์หรือพระอุปัชฌาย์ที่ถูกแต่งตั้งจากส่วนกลางเป็นจุดเริ่มต้นของการยืนหยัดที่จะทำการสืบสานจารีตแห่งความเป็นล้านนาช่วงที่2ในปีพ.ศ. 2454 ถึง 2464 ในการต้องอธิกรณ์ครั้งที่2มีความเข้มข้นและรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนื่องจากการต้องอธิกรณ์ในช่วงแรกถึง3 ครั้ง 3 ครายังส่งผลเพิ่มความเลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านที่มีครูบาเจ้าศรีวิชัยมากขึ้นมีการเล่าถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนานากันไปทำให้ความเลื่อมใสในตัวครูบาศรีวิชัยแพร่ขยายออกไปอย่างไม่หยุดยั้งท่านถูกกล่าวหาว่าใช้มนต์อำนาจโหงพรายแต่ก็พ้นผิดภายหลังท่านถูกพาตัวเข้ากรุงเทพเพื่อดำเนินการไต่สวนโดยมีข้อหาถึง8 ข้อหาอาทิตั้งตัวเป็นพระอุปัชฌาย์โดยไม่มีใบอนุญาตกระด้างกระเดื่องต่อพระราชบัญญัติสงฆ์ใช้คำกล่าวของชาวบ้านที่ว่าท่านมีอิทธิปาฏิหาริย์ทำให้ฝ่ายสอบสวนหวาดระแวงว่าท่านจะประพฤติตัวเป็นผีบุญการนี้ท่านได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์เป็นการส่วนพระองค์ซึ่งพระองค์เห็นว่าท่านครูบาศรีวิชัยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องข้อปฏิบัติหรือระเบียบการนักดังนั้นเป็นพระที่อ่อนโยนไม่ได้กระด้านระเดื่องดังข้อกล่าวหาและมุ่งมั่นสอนหลักธรรมจึงให้พ้นผิดและปล่อยครูบาศรีวิชัยกับภูมิลำเนาเดิมและสามารถที่จะอาศัยอยู่ในวัดใดก็ได้นับเป็นการลดความไม่พอใจของประชาชนที่นับถือท่านอย่างมากอธิกรณ์ในช่วงระยะ2นี้เหมือนเป็นการให้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นที่รู้จักในสังคมเมืองมากขึ้นช่วงที่3ในปีพ.ศ. 2478 ถึง 2479 เกิดขึ้นในช่วงที่ครูบาศรีวิชัยได้สร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพขณะก่อสร้างทางอยู่นั้นปรากฏว่ามีพระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่รวม10 แขวง 50 วัดขอลาออกจากการปกครองคณะสงฆ์ขึ้นไปอยู่ในปกครองของครูบาศรีวิชัยแทนเหตุครั้งนี้ได้ลุกลามไปทั่วหัวมุมเมืองรวมวัดต่างๆที่แยกตัวออกไปจำนวน90 วัดพระสงฆ์ในจังหวัดต่างๆก็เริ่มเคลื่อนไหวขอแยกตัวทำให้ครูบาศรีวิชัยถูกส่งตัวไปยังกรุงเทพเพื่อระงับเหตุที่จะบานปลายขณะเดียวกันนั้นกลุ่มพระสงฆ์ที่ขอแยกตัวถูกสั่งให้มอบตัวและพระที่ถูกบวชโดยครูบาศรีวิชัยก็โดนคำสั่งให้สึกเมื่อครูบาศรีวิชัยถูกควบคุมอยู่ที่กรุงเทพก่อความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งในหมู่สงฆ์และฆราวาสในหมู่หัวเมืองที่รักและเคารพท่านประเด็นปัญหาเกี่ยวกับครูบาศรีวิชัยจึงถูกโยงเข้าสู่ปัญหาการเมืองในขณะนั้นไปด้วยการจับกุมช่วงที่3นั้นดำเนินเรื่อยมาจนถึงพุทธศักราช 2479 เมื่อหลวงศรีประกาศได้พูดคุยกับครูบาศรีวิชัยในวันที่ 20 เมษายน ครูบาศรีวิชัยได้คำรับรองต่อคณะสงฆ์ว่าจะปฏิบัติตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองคณะสงฆ์ทุกประการและได้เดินทางกลับลำพูนเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมในปีเดียวกันสืบเนื่องจากรากฐานแห่งความศรัทธาจากฆราวาสและคฤหัสถ์ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์จับกลุ่มครูบาศรีวิชัยซึ่งมีภาพลักษณ์เป็นนักบุญแห่งล้านนาย่อมเป็นธรรมดาที่ศรัทธาฆราวาสหรือคฤหัสถ์จะยอมรับไม่ได้การจับกุมท่านหรือส่งตัวท่านไปสอบสวนที่กรุงเทพไม่ต่างจากการกระทำย่ำยีความศรัทธาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอาจนำไปสู่ความโกรธแค้นก่อความวุ่นวายและใช้กำลังยุติปัญหาการที่ครูบาศรีวิชัยยังคงปฏิบัติตามจารีตของล้านนาโดยไม่โอนอ่อนผ่อนตามนโยบายของส่วนกลาง
เป็นเหมือนการปลุกจิตสำนึกของชาวล้านนาสะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้ท่านจะยอมรับระเบียบธรรมเนียมของสงฆ์ส่วนกลางในตอนท้ายที่สุดก็ไม่ได้หมายความว่าจิตวิญญาณของล้านนานั้นได้ถูกทำลายลงไปแต่กลับยิ่งชัดเจนขึ้นจากความขัดแย้งของครูบาศรีวิชัยกับรัฐในช่วงนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพยายามที่จะสลายจิตวิญญาณล้านนาเพื่อที่จะรวมแว่นแคว้นต่างๆให้เป็นปึกแผ่นเป็นเอกภาพกับส่วนกลางเพื่อจะต่อสู้กับรัฐที่ล่าอาณานิคมแต่ในปัจจุบันรัฐให้การสนับสนุนทุกวิถีทางที่จะปลุกกระแสความเป็นล้านนาเพื่อใช้เป็นแหล่งอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งเมื่อเทียบครั้งที่ครูบาศรีวิชัยปลุกกระแสสืบสานจิตวิญญาณของล้านนาไม่อาจนำมาเทียบได้เลยผลงานที่โดดเด่นของครูบาศรีวิชัยคือการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านได้รับคำเรียกร้องจากประชาชนให้ช่วยการดำริและจัดการเรื่องนี้จึงได้เริ่มลงมือสร้างเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2477 ณ เชิงดอยสุเทพด้านห้วยแก้วโดยมีพลตรีเจ้าแก้วนรัตน์ผู้ครองนครเชียงใหม่เป็นผู้ขุดเจาะเป็นปฐมฤกษ์การสร้างถนนสายนี้ใช้แรงงานจำนวนมากวันหนึ่งจะมีคนที่มาช่วยงานประมาณไม่ต่ำกว่า 5,000 คนถ้าคิดมูลค่าแรงงานเป็นเงินก็คงมากมายมหาศาลทีเดียวการสร้างทางนี้ใช้ระยะเวลา 5 เดือนกับ 22 วันจึงแล้วเสร็จและเปิดให้รถขึ้นลงได้เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2478 เมื่อครูบาศรีวิชัยโดนขับออกจากเมืองเชียงใหม่ท่านก็ปรารถนาตนว่าจะไม่กลับไปเหยียบที่เชียงใหม่อีกเว้นแต่น้ำปิงจะไหลย้อนกลับครูบาศรีวิชัยอาพาธด้วยโรคฤทธิ์สีดวงทวารซึ่งสะสมมาตั้งแต่ครั้งตระเวนการก่อสร้างบูรณะวัดในเขตล้านนาและอาพาธได้กำเริบขึ้นจากการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำปิงครูบาศรีวิชัยท่านถึงแก่มรณภาพในวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2481 ที่วัดบ้านปางขณะมีอายุได้ 60 ปีตั้งศพไว้ที่วัดบ้านปางเป็นเวลา1 ปีจึงได้เคลื่อนศพมาไว้ที่ณวัดจามเทวีจนในวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2489 จึงได้รับพระราชทานเพลิงศพโดยมีประชาชนถวายเพลิงศพเป็นจำนวนมากและประชาชนเหล่านั้นก็ได้เข้าแย่งชิงอัฐิธาตุของครูบาศรีวิชัยตั้งแต่ไฟยังไม่มอดสนิทแม้แต่เดินตรงที่ถวายเพลิงก็ยังมีการเอาขุดไปสักการะบูชาบ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่ประชาชนมีต่อท่านได้อย่างดียิ่งคำสอนของครูบาศรีวิชัยที่ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานมีดังนี้ให้หมั่นระลึกชาติถึงตัวตนอยู่เสมอว่าบ่ใช่ตัวบ่ใช่ตนจนเห็นแจ้งแล้วด้วยปัญญาจึงเป็นสมุจเฉททัพปหารกิเลสหมดแล้วจิตเป็นวิมุตติหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลได้ค่ะนี่ก็คือประวัติโดยย่อของพระศรีวิชัยชนะภิกขุหรือครูบาศรีวิชัยณวัดบ้านปางจังหวัดลำพูนขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ